แล้วของคุณล่ะสเปคของคุณเป็นยังไงเราคุยกันเรื่องนั้นเหรอตะกี้ ถ้าไม่พูดเราไม่ข้ามสไลด์ อย่าให้ผมแฉว่าคุณแบบว่าคุณเมนคาแรคเตอร์ตัวไหนในเกมแต่ละอย่างผมจะหยิบตัวนั้นขึ้นมาเป็นสเปค อุ้ยโอ้โหอันนั้นเรือฉิวเลยนะถ้าเราเรื่องนั้นไม่พูดอะ มา ไม่เราก็ เสียงหวานเชียวเสียงหวาน เราก็แบบว่า เราก็ชอบมา แจ็คกี้ถ้านายชอบคนทัดหมา ฉันก็จะเป็นหมาให้นายเองซูบิดูบิดู ไปมายังไงวะเนี่ยเธอก็อยากให้เรือมันเล่นกันน่ะดูเหอะ